ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคมนี้พระเคราะห์3ดวงที่ทำการโคจรย้ายราศีได้แก่ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์และดาวพุธซึ่งหนึ่งในนั้นคือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนโดยนับเริ่มตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่6กรกฎาคมดาวศุกร์ยังคงโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคแต่ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูกันสำหรับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนปุตตะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือจะมีความขัดแย้งกับบุคคลเหล่านี้ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ในชีวิตประจำวันมีความเกี่ยวเนื่องกับผู้ที่มีวัยวุฒิอ่อนกว่าบุคคลเหล่านี้จะมีโอกาสนำความเดือดร้อนมาสู่ถึงแม้ว่าจะมีเกณฑ์แห่งโชคลาภเพราะดาวศุกร์เป็นราชาโชคในเรือนการเงินกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีพระเคราะห์โชคใหญ่แต่โชคลาภที่ได้มาอันนั้นสุดท้ายก็จะกลายเป็นทุกขลาภเพราะดาวศุกร์ได้ทำมุมตีโกนกับพระเคราะห์แห่งโทษทุกข์อย่างดาวเสาร์โดยหลังจากวันที่6กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวศุกร์จึงทำการโคจรย้ายราศีหลุดออกจากการทำมุมตีโกนร่วมธาตุกับดาวเสาร์แล้วเป็นการย้ายเข้าสู่เรือนของดาวอาทิตย์ซึ่งกำลังโคจรให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมากเพราะเป็นพระเคราะห์องค์เกณฑ์ที่เรียกว่านราเอกเกณฑ์กล่าวคือหากมีพระเคราะห์ดวงใดก็ตามเช่นดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสบดีหรือดาวเสาร์โคจรทับกับลัคนาซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปคนหรือข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับคนในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่านราศีอย่างราศีมิถุนก็มีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปคนคู่ก็ถือว่าดาวอาทิตย์ให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมากจะให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จความมีหน้ามีตาในสังคมจะบังเกิดมีวิสัยทัศน์จะมีมุมมองในด้านต่างๆที่ชัดเจนและมีการตัดสินใจที่แน่วแน่ดาวอาทิตย์ยังกุมอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวโคจรแข็งแกร่งเป็นเกษตราธิบดีและมีอำนาจต้านทานอิทธิพลร้ายจากพระราหูซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูที่โคจรทำมุมตีโกนร่วมธาตุถึงกันได้หากมีการชิงชัยแข่งขันอันใดก็จะเป็นฝ่ายได้เปรียบกับคู่ต่อสู้โดยหลังจากวันที่17กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวอาทิตย์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งมหาจักรในเรือนการเงินไปกุมอยู่กับพระเคราะห์โชคใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีพระเคราะห์คู่นี้เรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่มิตรทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีความคล่องตัวเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหรือการสร้างรายได้มากขึ้นธุรกิจธุรกรรมการงานที่ทำอยู่จะมีความคล่องตัวมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมามากเพราะด้านหนึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการงานและส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยเพราะดาวพฤหัสบดีอีกด้านหนึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้สถานภาพหรือเรื่องอันใดที่เคยคลุมเครือก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างคนรักจะแนบแน่นขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านๆมาอย่างเห็นได้ชัดส่วนสำหรับคนที่กำลังโสดไร้คู่ก็มีโอกาสได้พบเจอกับเนื้อคู่นะครับเพราะดาวอาทิตย์ได้โคจรเข้ากลุ่มอยู่กับดาวแห่งความรักโดยตรงโดยลักษณะของการพบเจอจะเป็นไปได้2อย่างคือมีเพื่อนแนะนำหรือคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นคนรักกันได้ส่วนคนที่ไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็มีโอกาสได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามเป็นการทดแทนให้สังเกตดูนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ว่าจะคบเป็นกัลยาณมิตรหรือคบเป็นคู่ครองก็ตามมักจะเข้ากันได้ดีกับชาวลัคนาราศีธาตุไฟอันได้แก่ชาวลัคนาราศีเมษชาวลัคนาราศีสิงห์และชาวลัคนาราศีธนูเพราะชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นราศีธาตุลมนั่นเองกำลังของธาตุทั้งคู่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันเพราะเคราะห์ลำดับสุดท้ายที่ทำการโคจรย้ายราศีในเดือนกรกฎาคมก็คือดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวตลอดทั้งเดือนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่31กรกฎาคมดาวพุธโคจรเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีแข็งแกร่งทับกับลัคนาไม่ว่าจะเจอเรื่องราวร้ายๆหรือเจออุปสรรคใดๆชาวลัคนาราศีมิถุนสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยปฏิภาณไหวพริบของตนเองและคำพูดคำจาที่เป็นเอกลักษณ์ปฏิภาณไหวพริบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดจะถูกดึงออกมาใช้อย่างเต็มที่จนถึงช่วงบ่าย 2:33 นาทีดาวพุธจึงทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินในลักษณะนี้ยิ่งให้คุณกับดวงชะตานะครับเพราะไปโคจรกับดาวเจ้าเรือนกัมมะพระเคราะห์โชคใหญ่จะมีโอกาสได้ใช้คำพูดในการประกอบอาชีพหน้าที่การงานมากขึ้นจะมีการติดต่อสื่อสารเพื่อผลประโยชน์ต่างๆ
ความรู้ความสามารถสรรพวิชาทั้งปวงของชาวลัคนาราศีมิถุนจะถูกทุ่มเทให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินและการสร้างรายได้แต่ในด้านที่ต้องระมัดระวังไว้ครับการโหมงานหนักเกินไปจะทำให้เกิดความเครียดวิตกกังวลและการเจ็บป่วยขึ้นได้ในที่สุดนะครับเพราะเมื่อดาวพุธย้ายราศีแล้วได้ไปทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะคือการเจ็บป่วยที่โคจรอยู่ในเรือนการงานโดยตรงหน้าที่การงานที่ทำอยู่จะมีโอกาสหยุดชะงักลงสร้างความสับสนวุ่นวายให้กับเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างเพราะพระเกตโคจรอยู่ในเรือนของดาวเสาร์เป็นเรือนมรณะและมีความเชื่อมโยงกันกับดาวพฤหัสบดีดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสัตชะอีกด้านหนึ่งดาวอังคารซึ่งเป็นตัวแทนแห่งอุบัติเหตุเครื่องจักรของมีคมโลหะทั้งหลายยังคงโคจรอยู่ในเรือนวินาศกลุ่มอยู่กับดาวมฤตยูเกณฑ์ชะตาภาพรวมยังคงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุไว้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนอริหมายถึงศัตรูอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คอยจ้องจะทำร้ายแต่กลับโคจรได้ตำแหน่งปรเกษตรก็ถือว่าอ่อนแรงอ่อนกำลังแพ้ภัยตนเองไปในที่สุดอีกด้านหนึ่งดาวอังคารยังถูกกำลังของดาวมฤตยูกลบทับอีกด้วยเพราะดาวมฤตยูโคจรกุมอยู่กับพระเคราะห์ดวงไหนย่อมมีอิทธิพลในการทำลายล้างพระเคราะห์ดวงนั้นการทำลายอริศัตรูอุปสรรคยังสืบเนื่องไปถึงเรื่องของการทำลายโชคลาภอีกด้วยนะครับในส่วนนี้ต้องระมัดระวังไว้เพราะถ้าหากได้โชคลาภอันใดมาครอบครองแล้วก็ควรจะมีการวางแผนบริหารจัดการให้ดีเพราะด้านหนึ่งดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะส่วนสำหรับท่านใดที่ต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวต้องการทราบเฉพาะเรื่องก็ติดต่อปรึกษาทางอาจารย์ดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับในช่วงที่ดาวประจำตัวคือดาวพุธโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีทับกับลัคนาอาจารย์ก็อยากจะแนะนำให้ทำบุญสร้างกุศลตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยที่สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองนะครับคือการทำบุญใส่บาตรพระจำนวน17รูปซึ่งเป็นกำลังของดาวพุธหรือใช้เงินจำนวน17บาทหรือ17หารลงตัวเช่น17บาท34บาท170บาทขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของแต่ละคนไปทำบุญเกี่ยวกับปัจจัย4ได้แก่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคการเป็นตัวกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการผลิตสื่อเกี่ยวกับธรรมะเช่นการพิมพ์หนังสือสวดมนต์การเป็นตัวกลางในการบอกบุญหรืออนุโมทนาบุญกับกุศลผลบุญที่คนอื่นได้สร้างไว้การน้อมจิตน้อมใจเข้าสู่สภาวะแห่งปิยวาจาการรู้จักใช้คำพูดอย่างมีสติให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านและประโยชน์สังคมการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางอุ้มบาทซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติทั้งหมดทั้งมวลที่แนะนำไปแล้วนี้ก็สามารถเลือกทำเอาตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับเมื่อได้ทำแล้วให้ระลึกนึกถึงความดีอันนั้นอย่างมีสติแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาและหมดสัญญาต่อกันคือยังจำกันได้มีความพยาบาทต่อกันหรือลืมเลือนกันไปแล้วก็เหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่คอยส่งผลเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวอยู่รอบตัวและจะมาถึงตัวเราอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่านนับเริ่มแต่บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเป็นต้นแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีเป็นพยานในขั้นของการระลึกถึงผู้มีพระคุณนี้นะครับให้ค่อยๆนึกไปตามลำดับว่ามีใครบ้างทำอะไรให้กับเราในช่วงระยะเวลาไหนได้รับคุณอันใดจากท่านทั้งหลายเหล่านั้นอีกทั้งด้วยให้หาโอกาสในการตอบแทนคุณของท่านทั้งหลายเหล่านั้นด้วยนะครับแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีเป็นพยานในท้ายนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนหรือคนทั้ง12ราศีที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ได้รับอานิสงส์ผลบุญจากความดีที่ตนได้สร้างไว้และส่งผลให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ